กสินานุสรณ์เชิดชูครูเกษียณปียนันท์ประพันธ์ภาษากล้างามสง่าวรรณศิลป์แลอักษรชนะการยอดเยี่ยมพิธีกรแนะแนวสอนชี้ทางอย่างเมตตาครูอำนาจพูดจาช่างฉะฉานสอนการงานไฟฟ้าอย่างหันษาทั้งสามท่านเป็นยอดบุคลาทรงคุณค่าจดจำไว้ในตำนานครูปียนันท์โรจน์บูรณาวงศ์เป็นบุตรของนายถนอมและนางทองเชื้อโรจน์บูรณาวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 ประวัติการศึกษาจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านโคกแฝกจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนรัฐราชรังสรรค์จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนรัตโนภาสจบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจากวิทยาลัยครูนครราชสีมาจบการศึกษาศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจบศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครชีวิตรับราชการครูปียนันท์โรจน์บูรณาวงศ์รับราชการแห่งแรกที่โรงเรียนบ้านโนนอำเภอขามทะเลสอจากนั้นกรมสามัญศึกษาเรียกตัวให้บรรจุรับราชการที่โรงเรียนทานประสาทเพชรวิทยาอำเภอโนนสูง3 ปีจึงย้ายกลับภูมิลำเนามาที่โรงเรียนขามทะเลสอวิทยาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 มาจนถึงปัจจุบันรวมเป็นเวลา 36 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจปฏิบัติการสอนวิชาภาษาไทยและเป็นที่ปรึกษาชมรมศูนย์ข่าวเยาวชนไทยเพื่อส่งเสริมศักยภาพนักเรียนด้านการพูดส่งนักเรียนเข้าประกวดเส้นทางสู่ดวงดาวผู้ประกาศข่าวโทรทัศน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1และรางวัลชมเชยทำหน้าที่ฝึกพิธีกรรายการต่างๆเป็นที่ปรึกษาส่งผลงานของนักเรียนและครูเข้าร่วมประกวดคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นแห่งชาติมีนักเรียนและครูได้รับรางวัลจำนวน5 คนเป็นหัวหน้างานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนำนักเรียนเข้าค่ายปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเข้ารับเข็มเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดีเนื่องในโอกาสวันครูผู้ที่เคารพรักศรัทธามากที่สุดในชีวิตคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสำนึกเสมอว่าเป็นคนของพระราชาเป็นข้าของแผ่นดินเพื่อสานต่อพระราชปณิธานของพระองค์ตราบสิ้นลมหายใจเป็นคนชอบเที่ยวสถานที่ที่ยังไม่ได้ไปคือแถบ4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นในต่างประเทศอาทิสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนกัมพูชาและสาธารณรัฐประชาชนจีนภาพแห่งความสุขรับปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครภาพความสุขของครอบครัวได้ช่วยกันดูแลปรนนิบัติแม่มาเป็นอย่างดีได้แนวปฏิบัติธรรมจากแม่หลังเกษียณยังคงอยู่ที่บ้านของแม่บ้านของครอบครัวทำสวนครัวปลูกกล้วยไม้อ่านหนังสือทำบุญฟังธรรมะสวดมนต์จากนั้นจะไปปฏิบัติธรรมณวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนครเพื่อเตรียมชีวิตอันสงบสุขในบั้นปลายของชีวิต